ไปไหนกันครับนลินทร์เราจะไปไหนกันรู้เปล่าไว้ ไปหัวหินค่ะไปซาฟารี นี่ของเราเหรอ ใช่ต้องรอก่อนนะ ว้ายมันหยุดเหรอ นี่อ่ะ3จับมือน้องพี่เปิดไหมรองเท้าว้าวทะเลอะไรเห็นเรือไหมไกลๆด้วยอะอยู่ในทะเลอะใหญ่โตอลังการสถานีอลังการมาก